สวัสดีค่ะกลับมาพบกับนิมอีกครั้งนะคะในรายการใครๆก็เข้าครัวค่ะวันนี้นะคะนิมมีเมนูสำหรับวันวาเลนไทน์อีกหนึ่งเมนูนะคะชื่อป๊อปเค้กวาเลนไทน์ค่ะก็หลายๆคนก็อาจจะเคยทำป๊อปเค้กมาหลากหลายรูปแบบแล้วใช่ไหมคะวันนี้นิมก็มีไอเดียสำหรับป๊อปเค้กที่ให้กับคนที่คุณรักในวันวาเลนไทน์ค่ะถ้าเกิดพร้อมแล้วนะคะมาดูส่วนผสมกันเลยค่ะส่วนผสมของเมนูป๊อปเค้กวาเลนไทน์มีดังนี้ค่ะขนมปัง ABCโอรีโอคุกกี้ดาร์กช็อกโกแลตคอมเพลด์นมข้นหวานเนยจืดเกลือค่ะเดี๋ยวไปดูส่วนผสมของการตกแต่งกันค่ะส่วนผสมของการตกแต่งเมนูป๊อปเค้กวาเลนไทน์นะคะเป็นไวท์ช็อกโกแลตคอมเพลด์ค่ะเกล็ดน้ำตาลแบบสีนะคะวันนี้เราก็เลือกเป็นรูปหัวใจแล้วก็สีต่างๆนะคะแล้วก็ไม้ไอศครีมค่ะพร้อมแล้วไปลงมือทำกันเลยค่ะเรามาเริ่มทำเมนูป๊อปเค้กวาเลนไทน์กันเลยนะคะอันดับแรกค่ะเราก็จะมีคุกกี้อยู่2ตัวนะคะคือเป็นคุกกี้ ABC แบบนี้เลยกับเป็นโอรีโอนะคะหรือใครจะเลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะถ้าเกิดว่าหาทั้ง2อย่างไม่ได้นะคะก็เดี๋ยวนิมจะบดคุกกี้ทั้ง2ตัวนี้1ตัวนะคะที่2โอเคนะคะบดแล้วก็บางคนจะไม่เอาครีมของตัวโอรีโอนะคะแต่ว่าวันนี้เราจะใช้ค่ะเสียดายโอเคก็บดเลยนะคะบดค่อนข้างละเอียดก็จะดีกว่านะคะโอเคค่ะตอนนี้นะคะก็ส่วนผสมของคุกกี้ทั้ง2แบบก็เข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นค่ะเดี๋ยวเราก็จะใส่ในส่วนของส่วนผสมอื่นๆลงไปนะคะโอเคอันดับแรกเลยนะคะก็ตัวนี้นะคะเป็นช็อกโกแลตนะคะก็คือนิมใส่ไมโครเวฟไปเรียบร้อยแล้วนะคะประมาณ 20-30 วินาทีหรือว่าแล้วแต่จนกว่าเขาจะละลายนั่นเองนะคะก็เทลงไปโอเคค่ะตัวช็อกโกแลตก็จะได้ความหนืดของเนื้อนิดนึงนะคะโอเคนะคะหลังจากนั้นค่ะก็จะมีในส่วนของเนยนะคะวันนี้นิมเลือกใช้เป็นเนยจืดนะคะแต่ว่าเพิ่มความเค็มนิดนึงค่ะก็เลยใส่เกลือลงไปนะคะเกลือมีความแข็งนิดนึงนะคะก็ใส่เกลือลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะคนให้เข้ากันจนละลายเทลงไปเช่นเดียวกันนะคะโอเคค่ะหลังจากนี้ค่ะก็คนให้พอเข้ากันก่อนนะคะค่ะตอนนี้ก็จะเข้ากันอย่างง่ายดายนะคะเนื้อตัวเค้กตัวนี้ค่ะมันก็จะมีความหอมของช็อกโกแลตแล้วก็มีความหนึบค่อนข้างมากกว่าตัวอื่นๆที่ไม่ได้ใส่นะคะก็เราคลุกพอเข้ากันนะคะหรือว่าถ้าใครถนัดก็ใช้มือขยำเลยก็ได้นะคะแล้วแต่ความถนัดเลยโอเคหลังจากนั้นค่ะสิ่งสุดท้ายค่ะก็คือนมข้นหวานนะคะมันก็จะให้ความมันหอมอร่อยของเนื้อตัวนี้นะคะจริงๆเราค่อยๆใส่ก็ได้นะดูเนื้อที่ชอบว่าแบบความข้นมันได้หรือยังถ้ายังไม่ได้เราก็ใส่เพิ่มนะคะมันก็จะค่อนข้างเหลวหน่อยสำหรับเนื้อตัวนี้นะคะเพราะว่าเราอยากได้ไม่แห้งจัดเกินไปเนื่องจากว่าวันนี้นิมจะใช้เป็นพิมพ์ไอศครีมนะคะเป็นโมแบบทำออกมาเป็นรูปคล้ายๆไอศครีมแท่งแต่ว่าเอามาตกแต่งเป็นลายหัวใจกันโอเคเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกส่วนเข้ากันดีแล้วนะคะนิมก็จะนำตัวนี้ค่ะไปเข้าพิมพ์เป็นรูปไอศครีมแล้วก็รูปหัวใจค่ะตอนนี้ก็มาถึงกระบวนการนำใส่พิมพ์เรียบร้อยนะคะก็ตักมาเลยค่ะวันนี้นิมก็จะเลือกใช้เป็นพิมพ์รูปหัวใจนะคะถ้าเกิดในกรณีใครไม่มีพิมพ์แบบนี้ก็
ใช้มือปั้นค่ะไม่ต้องตกใจว่าเราจะทำยังไงก็ใช้มือค่อยๆปั้นเป็นรูปหัวใจก็ได้นะคะแต่ว่าเขาแค่อาจจะแบบไม่ได้พอดีเป็นใจที่เสมอกันทุกอันแต่ว่าก็โฮมเมดเนาะแบบแฮนด์เมดให้แฟนไม่เป็นไรนะคะใส่เข้าไปแล้วก็กดให้แน่นนะคะที่สำคัญคือต้องกดให้แน่นนะคะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวพอเหมือนดันออกมาแล้วใจแตกนะคะไม่ได้โอเคก็กดเข้าไปให้มันแน่นๆหน่อยตัวที่เกินไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าเวลาเราเอาออกมามันไม่ได้มีผลอะไรอยู่แล้วนี่ค่ะก็ใช้แน่นๆเลยก่อนที่จะแน่นมากก็ต้องเสียบไม้ก่อนค่ะไม่งั้นไม้จะเสียบไม่ได้วันนี้ก็เลือกใช้เป็นไม้ไอศครีมขนาดเล็กนะคะเสียบลงไปตรงรูเห็นไหมเขาจะทะเยอเพราะว่าเราต้องกดอีกรอบนึงก็กดให้แน่นนะคะถ้าไม่อยากให้มันยุบเราก็พยายามให้พอดีเป๊ะๆอะค่ะหรือว่าใช้เหมือนสปาตูล่าปาดเรียบก็ได้นะคะถ้าอยากแบบได้สวยงามเพอร์เฟกต์ขนาดนั้นโอเคนะคะตอนนี้นะคะเราก็ได้2อันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็หลังจากนี้นะคะก็นำเข้าช่องฟรีซนะคะเพื่อให้แบบเซตตัวเร็วที่สุดค่ะประมาณ 15-20 นาทีค่ะแล้วก็มาดูกันวิธีการตกแต่งอีกทีค่ะตอนนี้นะคะก็เป็นในส่วนของตัวป๊อปเค้กค่ะที่ถอดออกจากพิมพ์เรียบร้อยแล้วนะคะก็ถ้าเกิดว่ามันมีช็อกโกแลตเป็นส่วนผสมเนี่ยค่อนข้างจะถอดง่ายนะคะแล้วก็พยายามอัดให้แน่นเพื่อความสวยงามค่ะหลังจากนั้นนะคะนิมก็จะเอามาชุบช็อกโกแลตซึ่งตัวไวท์ช็อกตัวนี้ค่ะนิมก็นำมาละลายในไมโครเวฟเรียบร้อยแล้วนะคะใช้เวลาละลายก็ประมาณ 15-20 วินาทีหรือว่าจนกว่าตัวไวท์ช็อกจะละลายสนิทนะคะโอเคอันดับแรกเราก็จะชุบลงไปค่ะนะคะเสร็จแล้วเราก็จะโรยแล้วแต่เลยว่าอยากได้อะไรนะคะแต่ว่าอันนี้เป็นหัวใจอยู่แล้วนิมก็จะแบบใส่เกล็ดสีแทนละกันค่ะข้างบนเนาะอาจจะมีหัวใจข้างล่างเล็กๆน้อยๆโอเคค่ะเรียบร้อยแล้วก็จะมีความหนึบๆของตัวช็อกโกแลตที่ยังไม่เซ็ตตัวนะคะไหลๆลงมาแล้วก็สะบัดเขาก็ได้ค่ะนั้นก็นำมาเสียบนะคะอันนี้เรียบร้อยอันต่อมานะคะก็ชุบเหมือนเดิม ค่ะตอนนี้เราก็ตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวพอเสร็จแล้วตอนนี้มันเริ่มแห้งก็เดี๋ยวไปดูวิธีการจัดจานเสิร์ฟกันค่ะค่ะและนี่นะคะก็เป็นผลงานของนิมอันที่ตกแต่งป๊อปเค้กวาเลนไทน์ค่ะ
ก็เมนูนี้นะคะสามารถไปมอบให้กับคนที่คุณรักเลยหรือว่าสามารถใช้ในงานปาร์ตี้ก็ได้นะคะถ้าเกิดว่าอยากได้เมนูอร่อยๆเก๋ๆหรือว่า create ไอเดียแบบนี้นะคะสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ foodtravel.tv ค่ะสำหรับวันนี้นิมลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย